คุณผู้ชมลองจินตนาการคำว่าสงครามดูนะครับ ปกติมันต้องมีเสียงปืน มีรถถัง มีความสูญเสียใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะพาไปดูสงครามที่แปลกที่สุดในโลกเลยล่ะ มันกินเวลายาวนานเกือบ 50 ปี แต่เชื่อไหมคะว่ายอดผู้เสียชีวิตคือศูนย์ ใช่แล้ว ยอดคนเจ็บก็ศูนย์ กระสุนที่ใช้ยิงก็ศูนย์นัดเลย เพราะอาวุธเดียวที่เขาใช้รบกันคือ ขวดเหล้าครับ เอ้า ฟังแล้วเหมือนมุกในวงเล่ามากกว่าเรื่องจริงนะเนี่ย แต่นี่คือเรื่องจริง นี่คือ The Whiskey War หรือสงครามวิสกี้ระหว่างแคนาดากับเดนมาร์กสองประเทศเพื่อนรักที่ทะเลาะกันได้สุภาพและน่ารักที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง และทำไมเขาถึงต้องเอาก้อนหินมาแลกเหล้ากัน ไปดูกันเลยครับ โอเค ก่อนจะไปดูว่าเขารบกันยังไง เรามารู้จักสนามรบกันก่อนดีกว่า มันชื่อว่าสนาม Hans Island ครับ หรือชื่อท้องถิ่นชาวอินูอิตเขาเรียกว่าตาทูปาลุก แปลว่ารูปไตนะคะ ตามรูปร่างของเกาะเลย แล้วสภาพเกาะเนี่ยคือโขดหินปูนล้นๆ ไม่มีต้นไม้ ไม่มีคนอยู่ พื้นที่แค่ 1.3 ตารางกิโลเมตร เดี๋ยว 1.3 ตารางกิโลเมตร เดี๋ยวคิดก่อน เอ้า นี่มันเล็กกว่าห้างสยามพารากอนบ้านเราอีกมั้งคะเนี่ย ประมาณนั้นเลยครับ เล็กจิ๋วเดียว แต่ประเด็นคือทำเลของมันดันตั้งอยู่กึ่งกลางช่องแคบนาเรส ที่กั้นระหว่างแคนาดากับกรีนแลนด์ของเดนมาร์กพอดีเป๊ะเลย อ๋อ ความพีคมันอยู่ตรงกฎหมายทะเลนี่แหละค่ะ เพราะปกติเขานับอาณาเขตยื่นออกไปได้ 12 ไมล์ทะเลใช่ไหมคะ แต่ช่องแคบตรงนั้นมันแคบมาก พอลากเส้นจากทั้งสองฝั่งมาชนกัน เจ้าเกาะฮันส์มันดันอยู่ตรงกลางพอดี เรียกว่าเป็นความบังเอิญทางภูมิศาสตร์ที่โคตรแกล้งมนุษย์เลยครับ เพราะทั้งคู่ต่างก็ตะโกนพร้อมกันว่าเกาะนี้ของฉัน เอาละค่ะ เรื่องมันเริ่มตึงๆ ตอนปี 1973 ตอนที่ทั้งสองประเทศมาตกลงแบ่งเส้นเขตแดนกัน ลากเส้นกันมาดีๆ จนมาเจอเกาะฮันส์ อ้าว ไปต่อไม่ได้ แล้วเขารบกันเลยเหรอครับ เปล่าค่ะ เขาทำเหมือนเวลาเราทำงานกลุ่มแล้วเจอข้อยากอะค่ะ คือข้ามไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบนี้ อันนี้เห็นภาพชัดเลย เว้นช่องว่างไว้เฉยๆซะงั้น ใช่เลยค่ะ และไอช่องว่างตรงนั้นแหละค่ะ ที่กลายเป็นเวทีให้เกิดสงครามที่เมาที่สุดในโลกขึ้นมา จุดแตกหักแบบฮาๆมันเริ่มปี 1984 ครับ เมื่อรัฐมนตรีของเดนมาร์กนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปลงจอดบนเกาะ ปักธงชาติเดนมาร์กแล้วทำสิ่งที่โลกต้องจารึกไว้ เขาฝังระเบิดเหรอคะ ไม่สิครับ เขาฝังขวดเหล้าชแนปส์ เป็นเหล้าพื้นเมืองของเดนมาร์กพร้อมเขียนป้ายแปะไว้ว่า Welcome to the Danish Island หรือยินดีต้อนรับสู่เกาะของเดนมาร์ก ร้ายมากนะเนี่ย ยึดเกาะยังไงให้ดูเป็นเจ้าบ้านที่อบอุ่นซะด้วย แล้วฝั่งแคนาดาก็ยอมไม่ได้สิครับ ส่งทหารบินตามไป ดึงธงเดนมาร์กออก ปักธงใบเมเปิลของตัวเองลงไปแทน แล้ววางขวด Canadian Club Whisky เอาไว้แทน พร้อมเขียนว่า Welcome to Canada เลย แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นธรรมเนียมเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมา ใครแวะไปก็จะไปเก็บเหล้าของอีกฝ่ายมาดื่ม หรือเอาลับไป แล้วก็วางเหล้าชาติตัวเองไว้คืนไว้ วนลูปกันไปแบบนี้ครับ เป็นสงครามที่อยากสมัครเป็นทหารแนวหน้ามากเลยค่ะ รบกันยังไงให้ได้กินเหล้าฟรีตลอดงาน แต่เดี๋ยวนะครับ นอกจากเรื่องศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแล้ว มันมีเหตุผลอื่นไหมที่เขาไม่ยอมปล่อยเกาะก้อนหินนี้ มีค่ะ แล้วเป็นเรื่องใหญ่ด้วย นั่นคืออนาคตค่ะ เพราะตอนนี้โลกมันร้อนขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย อ๋อ เส้นทางเดินเรือใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ช่องแคบนี้อาจกลายเป็นเส้นทางเดินเรือใหม่ที่เชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกกับแอตแลนติกได้ มูลค่ามหาศาลเลยนะคะ แถมใต้ทะเลแถวนั้นอาจมีน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติซ่อนอยู่ด้วย อ๋อ มีหน้าล่ะถึงยอมกันไม่ได้ มีช่วงหนึ่งถึงขั้นทำสงคราม Google กันด้วยนะคะ ต่างฝ่ายต่างซื้อโฆษณา Google Ads แย่งกันเคลมเกาะนี้บนหน้าจอคอมด้วย โอ้โห จากปักธงบนหิน ลามมาปักธงบน Google ยอมใจความกิ๊กของทั้งคู่จริงๆครับ แต่ทุกสงครามย่อมมีวันจบนะครับ ในที่สุดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2022 ที่ผ่านมานี้ ทั้งสองประเทศก็ตัดสินใจแบ่งเค้กกันครับ เอ้าเขาแบ่งกันยังไงคะ เขาใช้วิธีที่แฟร์ที่สุด คือลากเส้นผ่ากลางเกาะตามรอยแตกธรรมชาติเลย เดนมาร์กได้ไปประมาณ 60% ส่วนแคนาดาได้ 40% อ้าวเรียบง่ายแต่จบสวยเลยนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าการแบ่งครั้งนี้ มันทำให้เกิดข้อเท็จจริงใหม่บนโลกด้วย เอ้า คืออะไรครับ มันทำให้แคนาดามีพรมแดนทางบกติดกับยุโรปเป็นครั้งแรกไงคะ เพราะกรีนแลนด์คือเดนมาร์ก เฮ้ย จริงด้วย ปกติแคนาดาติดแค่อเมริกา ตอนนี้มีเพื่อนบ้านใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่ง แถมเป็นพรมแดนที่สั้นจิ๋วเดียว และที่น่าประทับใจที่สุดคือเรื่องชาวอินูอิตค่ะ ข้อตกลงบอกว่าถึงจะมีเส้นพรมแดนใหม่ แต่ชาวพื้นเมืองสามารถข้ามไปมาล่าสัตว์ทางพิธีกรรมได้เสรีเหมือนเดิม
เหมือนย้ำเตือนนะครับว่าเส้นพรมแดนเนี่ยมนุษย์สมมุติขึ้นมาทั้งนั้น แต่ชีวิตและมิตรภาพของคนที่นั่นคือของจริง จริงเลยค่ะ และในวันเซ็นสัญญา รัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายก็แลกเหล้ากันเป็นขวดสุดท้าย เพื่อปิดตำนานวิสกี้วอร์อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ เห็นไหมครับว่าการขัดแย้งไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยความรุนแรงเสมอไป แค่มีเหตุผลและมีเครื่องดื่มดีๆสักขวด เราก็คุยกันรู้เรื่อง จริงๆเลยค่ะ ใครที่กำลังทะเลาะกับเพื่อน ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะเผื่อจะดีกันไวขึ้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปบ๊ายบาย